บรรยากาศแรงๆเราด้วยครับผมไอ้คำฝนตกแห้งคักนะครับเมื่อคืนนี่ก่อนซ้อนนี่หมองใส่เบ็ดแล้วครับเห็นน้ำปะครับได้การละครับแห้งก็โน่อื่นอีกไปเบิ่งตอนน้ำกันครับอู้ฝ่าห้องเฮ้ยยามตรงตอนแรงเด้อครับพี่น้องว่าเดี๋ยวมายามตั้งแต่มื้อเช้าบ่คิดว่ามันสิแห้งปานนี้เบิ่งแน่ครับน้ำอืดตรงต้อนลีอันนี้ตรงเด้อครับพี่น้องโอ้โหน้ำเนี่ยปอดอะไรวะโอ้ยตกแห้งพี่น้องนี่ฟ้ายังห้องหึมๆอยู่เด้อครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับผมยามตรงเด้อบานเด้อเป็นจังไดคนเน่าเบิดเลยว่ะพี่น้องแค่มือเศร้านี่โอ้ยเสียดายหลายครับแค่มือเศร้านี่ครับพี่น้องผู้หลาย
ไปบ่ไหวพี่น้องฝนจะดีตกปากกระสอบน้อยพูดโอ้เดี๋ยวอีกบักกระสอบนึงครับหลายสุดยอดน้ำไหลก็นกอื่นอีกไปพี่น้องจะสิกลับมาเอาไม้ครับตรงแตกพี่น้องเอ้ยคักบัวอุ้ยอ่อนซ้อนรอบ2นี่ครับนี่มาเบิ่งน้ำกันครับมาเอาก็ได้ครับญาติมันเน่ามันสิเน่าอีกสอบนึงครับผมตีนบาทเลยวันตรงแตกพี่น้องเอ้ยวันตรงแตกไปครับผมจะไปเบิ่งอยู่เฮียนน้ำกันสุดยอดพี่น้องเต็มกระมังเลยครับผมครับหลอก2ด้วยครับเน่าเลยเหยียบเน่าซุ่มเน่ากับเน่าที่ถูกโอ่ง
พอไปยังเอาไปเลยเอาไปตักเอานั่นทราบอยู่ใต้มือมึงตักเอาโอ้ยเดี๋ยวมันยังเว้นเอิญ